พายุถล่มเมื่อคืนครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกน้องครับลูกน้องบ่รู้เป็นสภาพเป็นไงก็มีเปียกมีแฉะเนี่ยอยู่บ่เปียกเลยนะครับบ่เปียกนี่บ่เปียกก็นี่ข้างบนเปียกเนี่ยอยู่นะก็บ่แฉะเป็นไดแฉะนิดหน่อยแฉะนิดหน่อยครับว่าบ่เปียกหลายสภาพโดยรวมถือว่าผ่านครับขึ้นมาเป็นโรคหนูสิไปแล้วโล่มแห้งนะครับมันติวๆแล้วครับพี่น้องมันกระพังลงเบิดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเด้อ